예, 같이 하나님 앞에 기도하시겠습니다. ค่ะและเราจะอธิษฐานต่อพระพักของพระเจ้าร่วมกันค่ะ 우리를 죄에서 구원해 주신 고마우신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประทานความรอดให้เรารอดจากบาป 우리가 죄인 되었을 때에 우리를 불쌍히 여기셔서 이 땅에 예수 그리스도를 보내 주셨습니다. พระองค์ทรงสงสารเราที่เคยเป็นคนบาปพระองค์จึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ลงมายังแผ่นดินโลก 우리가 받아야 될 심판과 저주를 예수님께서 십자가에서 대신 받으셨습니다. การพิพากษาต่างๆนานาที่เราสมควรจะได้รับในการที่เราเป็นคนบาปแต่พระเยซูนั้นทรงรับและสิ้นพระชนม์แทนเรา 죽으시고 3일 만에 부활하심으로 우리의 모든 죄를 영원히 씻어주신 그 놀라운 은혜에 감사드립니다. เราขอบคุณในพระคุณที่น่าอัศจรรย์ของพระองค์ที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์และฟื้นคืนชีพหลังจากนั้น3 วันเพื่อไถ่บาปให้เราชั่วนิรันดร์ 그 사랑을 받은 우리 태국의 형제 자매님들 주님 오실 때까지 하나님 말씀 전할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถประกาศความรักของพระองค์นี้ไปให้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้จักความรักของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งได้ด้วยเถิด 아직 이 하나님의 사랑을 알지 못하시는 분도 계시다면 말씀과 상담을 통해서 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. ถ้าหากยังมีท่านใดที่ยังไม่ได้รับรู้ถึงความรักของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถปรึกษาและให้คำปรึกษากับคนเหล่านั้นให้พวกเขาได้รับความรอดได้ด้วยเถิด 우리가 하나님 말씀을 배울 때 사람의 말로 듣지 않고 하나님의 말씀으로 받아들일 수 있도록 인도해 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงนำให้เราฟังพระวจนะของพระองค์อย่างเดียวไม่ใช่ฟังคำของคนอื่นได้ด้วยเถิด 또 복음이 증거되는 곳에 하나님께서 함께 하셔서 힘있게 전할 수 있도록 도와주시옵소서. และขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราและทรงช่วยประทานกำลังให้เราเป็นพยานของพระองค์ได้ด้วยเถิด 모든 것 감사드리며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราขอขอบพระคุณในพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้และอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเมน 네, 요한복음 15장 5절 말씀입니다. ค่ะเปิดในพระธรรมยอห์นนะคะบทที่15ข้อที่5ค่ะ 예. 나는 포도나무요 너희는 가지니 저가 내 안에 내가 저 안에 있으면 이 사람은 과실을 많이 맺나니 나를 떠나서는 너희가 아무것도 할 수 없음이라. เราเป็นเถาวังุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย 오늘 말씀은 그리스도 안에서 새로운 관계에 대해서 같이 묵상해 보겠습니다. ก็วันนี้นะคะเราจะมาไข้ควรเกี่ยวกับหัวข้อความสัมพันธ์ใหม่ในพระคริสต์ร่วมกันค่ะ 우리는 계속해서 구원받은 사람은 그리스도 안에 있다는 놀라운 진리를 계속 배우고 있습니다. เรากำลังเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะว่าชีวิตในทางของคริสเตียนเนี่ยชีวิตในทางความเชื่อเนี่ยเป็นยังไงเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากค่ะ 그리스도인은 더 이상 아담 안에 있지 않고 그리스도 안으로 왔습니다. คริสเตียนนะคะจะไม่อยู่ในอาดัมอีกต่อไปนะคะแต่เราจะอยู่ในพระคริสต์ค่ะ 그래서 우리는 하나님 앞에서 새로운 신분을 갖게 되었고 하나님은 나를 보실 때 그리스도 안에서 완전한 자라고 보시는 겁니다. ดังนั้นนะคะด้วยเหตุนี้นะคะเราจึงมีสถานะใหม่นะคะและพระเจ้าเนี่ยทรงมองเราในความที่เป็นความสมบูรณ์แบบผู้ที่สมบูรณ์แบบผ่านทางพระคริสต์นั่นเองค่ะ 여기 말씀을 다시 보시겠습니다. เราจะดูที่พระวจนะอีก1 รอบนะคะ 나는 포도나무요 너희는 가지라고 했습니다. บอกไว้ว่าเราเป็นเถาวังุ่นพวกท่านเป็นแขนง 이 요한복음 15장을 통해서 하나님과 우리의 관계에 대해서 생각을 해보겠습니다. ผ่านพระวจนะในบทที่15ข้อที่5นี้นะคะมันจะทำให้เราเนี่ยได้คิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้านั่นเองค่ะ 오늘 배울 주제는 딱 2가지로 요약할 수 있습니다. ก็วันนี้นะคะสรุปได้ว่า2 หัวข้อหลักๆนะคะที่เราจะเรียนรู้กันค่ะ 첫 번째, 나는 그리스도 안에 있다.
ข้อแรกนะคะบอกว่าเราติดสนิทอยู่กับพระคริสต์ 두 번째, 그리스도는 내 안에 있다. และในข้อที่สองนะคะบอกไว้ว่าพระคริสต์เนี่ยติดสนิทอยู่กับเราค่ะ 이 관계를 쉽게 설명하기 위해서 예수님께서 포도나무와 가지의 비유를 설명하셨습니다. เพื่อที่จะให้อธิบายเกี่ยวกับเนื้อหานี้ได้อย่างชัดเจนนะคะพระเยซูก็เลยได้เปรียบเทียบความสัมพันธ์นี้กับเถาองุ่นค่ะ 저를 따라해 보겠습니다. พูดตามอาจารย์นะคะ 나는 포도나무요, 너희는 가지니. เราเป็นเถาองุ่นเจ้าเป็นแขนง 바로 예수님이 포도나무를 말합니다. ก็คือกำลังพูดถึงว่าพระเยซูเนี่ยค่ะเป็นเถาองุ่นนั่นเองค่ะ 그리고 구원받은 사람은 바로 가지를 말하는 거예요. ดังนั้นคนที่ได้รับความรอดแล้วนะคะก็คือเป็นแขนงค่ะ 먼저 이 포도나무와 가지는 붙어 있는 하나라는 것을 우리는 생각해야 됩니다. คือเราต้องคิดก่อนว่าแขนงและเถาองุ่นนะคะอยู่ติดสนิทกันเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 네, 여기 포도나무 한번 보세요. ดูที่เถาองุ่นตรงนี้นะคะ 여기 포도나무가 있고 수많은 가지들이 붙어 있습니다. ตรงนี้นะคะมีทั้งเถาองุ่นนะคะและก็มีแขนงที่อยู่ติดกับเถาเนี่ยเยอะมากๆค่ะ 이것은 여러 개의 나무가 아니라 한 나무, 한 가지 붙어 있는 거예요. ตรงนี้นะคะไม่ใช่ว่ามีเถาองุ่นอยู่หลายต้นนะคะแต่ว่าเป็นเถาองุ่นต้นเดียวแล้วก็มีแขนงอยู่ติดสนิทเยอะมากก็เท่านั้นค่ะ 이 포도나무와 가지는 서로 생명을 공유하고 있습니다. ต้นเถาองุ่นและแขนงนี้นะคะกำลังใช้อากาศเดียวกันค่ะเป็นชีวิตเดียวกันนั่นเอง 포도나무에서 이 생명을 공급하면 가지가 그것을 그대로 생명을 받아서 열매를 맺습니다. ถ้าหากว่าเถาองุ่นนะคะได้รับอาหารหรือว่าได้รับอากาศนั้นแล้วค่ะมันก็จะส่งต่อไปให้กับแขนงนะคะและแขนงก็จะออกผลมาค่ะ 이것은 바로 포도나무와 가지가 하나인 것처럼 예수님과 구원받은 사람은 하나라는 것을 설명하는 겁니다. ค่ะก็นี่ก็แสดงให้เห็นว่าเรานะคะเป็นส่วนหนึ่งหรือว่าเป็นส่วนเดียวกันกับพระเยซูนั่นเองเช่นเดียวกับที่เถาองุ่นและแขนงองุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 고린도전서 6장 17절 주와 합하는 자는 한 영이니라. ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่6ข้อที่17นะคะมีบันทึกไว้ว่าแต่คนที่ผูกพันกับพระองค์กับองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เป็นจิตวิญญาณเดียวกับพระองค์ 이 말씀에 주님과 연합하는 자는 한 영, 하나라고 설명하고 있습니다. พระวจนะนี้นะคะกำลังกล่าวว่าหรือว่ากำลังอธิบายว่าผู้ที่ร่วมเป็นหนึ่งกับพระองค์เนี่ยกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเป็นวิญญาณเดียวกับพระองค์ค่ะ 합했다는 뜻은 바로 예수님이 하신 일을 우리가 믿었다라는 뜻입니다. คำว่าเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์นะคะก็คือเราเนี่ยเชื่อในสิ่งที่พระองค์ทำและเราก็ทำกับพระองค์ค่ะ 그 예수님의 사랑을 우리가 깨닫고 믿을 때 바로 하나가 되는 겁니다. ในตอนที่เราเชื่อและยอมรับความรักของพระองค์นะคะเราก็เป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ค่ะ 마치 가지가 포도나무에 붙어 있어서 하나인 것처럼 바로 우리 성도는 예수님과 하나이고 붙어 있는 관계예요. เรานะคะมีความสัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกับที่แขนงและเถาองุ่นนะคะเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 여기 로마서 6장 5절 말씀에도 만일 우리가 그의 죽으심을 본받아 연합한 자가 되었으면 또한 그의 부활을 본받아 연합한 자가 되리라. ตรงนี้นะคะในพระธรรมโรมบทที่6ข้อที่5มีบันทึกไว้ว่าเพราะว่าถ้าเราเข้าสนิทกับพระองค์แล้วในการตายอย่างพระองค์เราก็จะเข้าสนิทกับพระองค์ในการเป็นขึ้นจากตายอย่างพระองค์ 여기 반복되는 단어를 제가 빨간색으로 색칠했습니다. ตรงนี้นะคะคำที่ซ้ำกันนะคะอาจารย์ได้ทำให้เป็นตัวหนังสือสีแดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนค่ะ 무슨 단어입니까? เป็นคำว่าอะไรคะ 연합한 자. เข้าสนิทกับพระองค์ค่ะ 예수님의 죽으심을 믿는 사람은 예수님 죽을 때 나도 같이 죽은 거예요. คนที่เชื่อในการตายของพระเยซูนะคะและเชื่อว่าเราเนี่ยได้ตายไปพร้อมกับพระองค์แล้ว 그리고 예수님의 부활을 믿는 사람은 우리도 같이 새 생명을 가지고
부활한 겁니다. และคนที่เชื่อว่าพระองค์ทรงฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งนะคะในตอนนั้นเองเราก็ได้รับชีวิตใหม่แล้วเช่นเดียวกันค่ะ 연합이라는 말은 바로 하나가 되었다라는 뜻이에요. คำว่ารวมกันนะคะก็คือเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองค่ะ 포도나무와 가지가 하나인 것처럼 예수님과 우리 구원받은 사람은 연합되어서 하나의 영입니다. ก็คือเช่นเดียวกับที่เถาองุ่นและแขนงองุ่นเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะผู้ที่ได้รับความรอดและพระเยซูเนี่ยก็ได้รวมกันเป็นหนึ่งในพระวิญญาณค่ะ 다시 본문을 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะดูตรงนี้นะคะ 나는 포도나무여 너희는 가지니 저가 내 안에라고 되어 있습니다. ตรงนี้บอกไว้ว่าเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราค่ะ 저가 내 안에라는 말은 가지가 포도나무 안에 있어야 된다라고 설명하고 있어요. คนที่ติดสนิทอยู่กับเราในที่นี้นะคะกำลังอธิบายถึงว่าแขนงเนี่ยต้องติดสนิทอยู่กับเถามันค่ะ 자, 여기 그림을 자세히 보시면 가지가 포도나무에 붙어 있다는 것을 알 수 있습니다. ถ้าดูในรูปนะคะถ้าลองพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแขนงองุ่นนะคะมันอยู่ติดกับเถาองุ่นค่ะ 가지가 포도나무 안에 있다는 것은 바로 성도가 예수님 안에 있다는 것을 설명하는 거예요. ค่ะก็เป็นการอธิบายว่าการที่แขนงติดสนิทอยู่ในเถาองุ่นนั้นนะคะเปรียบได้กับผู้เชื่อนะคะที่อยู่ในพระเยซูนั่นเองค่ะ 포도나무가 살아있기 때문에 가지가 살아있는 열매를 맺잖아요. เพราะว่าในขณะที่ต้นเถาองุ่นนะคะยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็ส่งผลทำให้กิ่งหรือว่าแขนงองุ่นเนี่ยค่ะมีชีวิตและก็สามารถออกผลได้ค่ะ 우리도 살아계신 예수님과 함께 거해야지만 우리를 통해서 열매를 맺게 됩니다. เราก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็ต้องติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์นะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถออกผลมาได้ค่ะ 여러분 원래 우리는 예수님 안에 없었잖아요. ทุกคนคะแต่ว่าเมื่อก่อนนะคะเราก็ไม่ได้อยู่ในพระเยซูคริสต์ใช่ไหมคะ 어디 안에 있었습니까? เราอยู่ในไหนคะ 아담 안에 있었잖아요. อยู่ในอาดัมค่ะ 아담 안에 있었는데 우리가 아담과 연합되어서 자꾸 죄를 짓고 살았습니다. คือเรานะคะได้เป็นหนึ่งเดียวกับอาดัมนะคะและใช้ชีวิตด้วยการทำบาปค่ะ 그런데 예수님 믿을 때 아담 안에서 예수님 안으로 옮겨간 겁니다. แต่เมื่อเราได้เชื่อในพระเยซูแล้วนะคะเราก็ได้รับความรอดและหลังจากนั้นนะคะเราก็ย้ายมาอยู่ในพระองค์ค่ะ 하나님께서 우리를 아담 안에서 끄집어내어서 그리스도에게로 접붙이셨습니다. พระเจ้านะคะได้ทรงนำเราเนี่ยออกมาจากอาดัมและทรงต่อกิ่งเราเข้าสู่พระคริสต์ค่ะ 자, 이게 접붙인다는 것을 설명드리겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับคำว่าต่อกิ่งให้ฟังค่ะ 자, 이 그림을 보시면 자, 이 가지를 접붙인다는 것은 어떤 나무에서 가지를 잘라서 다른 나무에 연결하는 것을 말해요. คำว่าต่อกิ่งหรือว่าปักชำนะคะก็คือการที่เราเนี่ยตัดกิ่งใดกิ่งหนึ่งของต้นไม้ต้นหนึ่งนะคะแล้วเอากิ่งของกิ่งอื่นต้นอื่นเนี่ยมาปักลงในต้นที่เราตัดออกไปค่ะนั่นเรียกว่าการต่อกิ่งหรือว่าการปักชำค่ะ 옛 나무에서 가지를 잘라서 새로운 포도나무에 고정시키는 겁니다. ก็คือเป็นการที่เราตัดเถาองุ่นต้นเก่าออกนะคะแล้วก็เอากิ่งของเถาองุ่นอีกต้นเนี่ยมาปักลงในต้นที่เราตัดออกไปนั้นค่ะ 그러면 그 새로운 포도나무의 영양분을 이 가지가 공급받아서 이 가지가 열매를 맺어요. ค่ะและหลังจากนั้นนะคะที่ทำการต่อกิ่งได้สำเร็จนะคะก็จะได้รับสารอาหารจากเถาองุ่นนั้น และก็จะมีชีวิตใหม่ขึ้นมาค่ะ 너무 신기하지 않습니까? น่าอัศจรรย์ใช่ไหมคะน่าทึ่งมากใช่ไหมคะ 잘랐으면 생명이 죽어야 되는데 새로 붙여놓으니까 영양분을 공급받는 겁니다. ถ้าถูกตัดจริงๆแล้วมันต้องตายไปแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยการที่เอากิ่งใหม่เนี่ยมาปักลงไปและได้รับสารอาหารจากเถานั้น ก็ทำให้มีชีวิตขึ้นมาได้ค่ะ 이것은 하나님이 우리를 위해서 얼마나 놀라운 일을 했는지 묵상할 수 있습니다. คือตรงนี้นะคะสามารถทำให้เราใคร่ควรว่าพระเจ้าเนี่ยทำสิ่งมหัศจรรย์อะไรให้เราได้บ้างค่ะ 우리가 구원받았을 때 하나님이 우리를 아담 안에서 잘라낸 겁니다. ก็คือตอนที่เราได้รับความรอดนะคะพระเจ้าเนี่ยได้ตัดเราออกจากอาดัมนั่นเองค่ะ 그리고 그리스도 안으로 접붙이신 겁니다. และต่อกิ่งให้เราเข้าสู่พระคริสต์ค่ะ
고린도전서 1장 30절 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรม1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 30 พร้อมกันค่ะ โดยพระองค์ท่านทั้งหลายจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระปัญญาจากพระเจ้าสำหรับเรา ทรงเป็นผู้ทำให้เราชอบธรรม ทรงเป็นผู้ชำระเราให้บริสุทธิ์ และทรงเป็นผู้ไถ่บาป 너희는 하나님께부터 났다는 말은 구원을 받았다는 뜻입니다. คำว่าท่านทั้งหลายอยู่ในพระเยซูคริสต์ในที่นี้นะคะ ก็คือเราได้รับความรอดแล้วค่ะ 그 결과가 바로 그리스도 예수 안으로 관계가 바뀐 거예요. ค่ะและผลสุดท้ายนะคะก็คือเราเนี่ยได้ไปอยู่ในพระเยซูคริสต์นั่นเองค่ะคือเราได้เปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ 이제 우리는 뗄래야 뗄 수 없는 예수님과 하나 된 연합되었습니다. และดังนั้นนะคะตอนนี้เราจึงได้เชื่อมโยงและเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูคริสต์ค่ะ 예수님은 포도나무시고 우리는 그 포도나무에 붙어 있는 가지예요. พระเยซูนะคะก็เป็นเถาองุ่นส่วนเรานะคะก็เป็นแขนงค่ะ 예수님과 하나 되었고 예수님 안에 있다는 것이 얼마나 놀라운 일일까요? การที่เราได้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูนะคะการที่เราได้อยู่ในพระองค์เนี่ยมันเป็นความจริงที่น่าอัศจรรย์มากขนาดไหนคะ 그래서 우리의 신분과 관계를 반드시 기억하고 있어야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจะต้องจำสถานะหรือว่าฐานะของเราเนี่ยไว้ให้ดีๆค่ะ 다시 요한복음 15장 5절 나는 포도나무요 너희는 가지니 저가 내 안에 내가 저 안에 있으면 ในยอห์นข้อที่บทที่15ข้อที่5นะคะมีบันทึกไว้ว่า เราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเรา และเราติดสนิทอยู่กับเขาค่ะ 여기 내가 저 안에 있으면이라는 말은 바로 포도나무도 가지 안에 있다는 것을 설명하는 겁니다. คำว่าเราติดสนิทอยู่กับเขานะคะก็กำลังอธิบายว่าเถาองุ่นเองก็ติดสนิทอยู่กับแขนงเช่นเดียวกันค่ะ 가지가 포도나무 안에 있고 포도나무도 가지 안에 있는 하나라는 뜻이에요. ก็คือแขนงนะคะไม่แขนงติดสนิทอยู่กับเถาและเถาติดสนิทอยู่กับแขนงนะคะนั่นแปลว่ามันเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 자, 그림을 보세요. ดูที่รูปภาพนะคะ 여기 이 가지가 나무가 있고 가지가 있는데 서로 붙어 있습니다. ตรงนี้นะคะมีเถาองุ่นอยู่ค่ะและมีแขนงอยู่ทั้งคู่นะคะติดสนิทอยู่ด้วยกันค่ะ 포도나무는 가지에게 영양분을 공급해요. เถาองุ่นนะคะส่งสารอาหารให้กับแขนงค่ะ 그리고 그 영양분을 받은 가지는 이렇게 아름다운 포도를 맺습니다. และแขนงที่ได้รับสารอาหารนั้นนะคะก็ออกมาเป็นผลที่สวยงามค่ะ 이것은 그리스도께서 내 안에 계시다는 것을 설명하고 있는 거예요. สิ่งนี้นะคะกำลังบอกให้เรารู้ว่าพระคริสต์เนี่ยทรงสถิตอยู่ในเราค่ะ 여러분 그리스도가 언제 내 안에 들어오십니까? ทุกคนคะแล้วพระคริสต์เนี่ยมาสถิตอยู่ในเราตั้งแต่เมื่อไหร่คะ 바로 구원받고 죄 사함 받을 때 성령님이 우리 안에 들어오시잖아요. ก็คือตั้งแต่ที่เราได้รับความรอดเราได้รับการไถ่บาปพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เสด็จมาอยู่ในเราตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ 예수님은 제자들이 먼 훗날 성령님을 받을 것을 미리 예언해 주셨습니다. พระเยซูนะคะได้พยากรณ์ไว้แล้วว่าพระองค์เนี่ยจะพยากรณ์ไว้กับพวกสาวกนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ 요한복음 14장 16절입니다. ในพระธรรมยอห์นนะคะบทที่14ข้อที่17ค่ะ16-17 16절 내가 아버지께 구하겠으니 그가 또 다른 보혜사를 너희에게 주사 영원토록 너희와 함께 있게 하시리니 เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่านเพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป 예수님께서 죽으시고 부활 승천하셨습니다. พระเยซูนะคะได้สิ้นพระชนม์และพระองค์ก็ทรงฟื้นคืนพระชนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ 그리고 놀라운 약속을 하셨는데 바로 다른 보혜사를 주겠다라고 약속했습니다. ก็คือพระองค์ฟื้นขึ้นมาและพระองค์ก็ได้ทานพันธสัญญาที่น่าอัศจรรย์ให้ก็คือพระองค์เนี่ยจะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับเราค่ะ 주시겠다고 하신
다른 보혜사가 바로 진리의 영 성령님이에요. ค่ะผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งที่พระองค์จะประทานให้นั้นนะคะก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ 자, 여기 17절. 자, 저는 진리의 영이라 세상은 능히 저를 받지 못하나니 이는 저를 보지도 못하고 알지도 못함이라. 그러나 너희는 저를 아나니 저는 너희와 함께 거하시며 또 너희 속에 계시겠습니다. ตามที่ข้อ 17 นะคะได้บอกไว้ว่า คือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ พวกท่านรู้จักพระองค์เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่าน และจะประทับท่ามกลางท่าน 성령님이 제자들 속에 들어오실 뿐만 아니라 영원토록 함께 해주신다고 약속했습니다. ก็คือไม่ใช่เพียงพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในสาวกเท่านั้นนะคะ แต่พระองค์จะทรงสถิตอยู่ตลอดไปชั่วนิรันดร์ค่ะ 그래서 성령님이 내 안에 오셨다는 것은 바로 예수님이 내 안에 거하신다는 거예요. ดังนั้นนะคะการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาอยู่ในเรานะคะ นั่นก็แปลว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยได้เสด็จเข้ามาสถิตอยู่ในเราเช่นเดียวกันค่ะ 포도나무도 가지 안에 있다. 하나로 연결되었다는 뜻입니다. ก็คือมีความหมายถึงการที่เถาองุ่นเนี่ยอยู่ติดสนิทกับแขนงนั่นเองค่ะ 요한복음 14장 20절 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมยอห์นนะคะบทที่ 14 ข้อที่ 20 พร้อมกันค่ะ ในวันนั้นท่านจะรู้ว่าเราอยู่ในพระบิดา และพวกท่านอยู่ในเรา และเราอยู่ในท่าน 여기 그날에는 이라는 것은 바로 성령님을 주시겠다고 한 약속한 날입니다. คำว่าในวันนั้นนะคะก็คือหมายถึงวันที่พระองค์ทรงให้พระสัญญาว่าจะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้นั่นเองค่ะ 그리고 예수님이 승천하신 이후에 10일이 지났을 때 오순절날 성령님이 실제로 오셨습니다. ดังนั้นนะคะและในวันที่ 3หลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์เนี่ยพระองค์ก็ได้ฟื้นคืนพระชนชีพขึ้นมา แล้วทรงอยู่กับพวกสาวกเป็นเวลา40 วันก่อนที่จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ค่ะ 그때 내가 아버지 안에 예수님이 하나님과 함께 하신다고 했습니다. ดังนั้นนะคะก็เรียกได้ว่านั่นแหละคือวันที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา 그리고 너희가 내 안에 바로 우리도 예수님 안에 속했다는 것을 설명하고 있습니다. กำลังอธิบายว่าเราอยู่ในพระบิดาและพวกพระบิดาก็อยู่ในเราค่ะ 그리고 내가 너희 안에 예수님께서도 우리와 함께 하신다는 것을 설명하고 있습니다. และคำว่าเราอยู่ในท่านนี้นะคะก็หมายถึงว่าพระเยซูเนี่ยอยู่ในเราเช่นเดียวกันค่ะ 사람이 하나님의 영을 받으면 우리는 하나님과 하나가 되는 겁니다. คนที่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในเรานะคะเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ค่ะ 갈라디아서 4장 6절에 너희가 아들인 고로 하나님이 그 아들의 영을 우리 마음 가운데 보내사 아바 아버지라 부르게 하셨느니라. ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 6 นะคะมีบันทึกไว้ว่า และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเราร้องว่าอับบาพ่อ 아들의 영 성령님이 우리 속에 들어오셨기 때문에 우리는 하나님을 아버지라고 부를 수 있는 거예요. ก็คือเพราะว่าพระบุตรของพระองค์นะคะซึ่งก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเสด็จเข้ามาในเราเราจึงมีสิทธิ์ที่จะสามารถเรียกพระองค์ว่าพ่อได้ค่ะ 그런데요, 성령님이 안 계시는데, 내 안에 안 계시는데, 우리가 하나님을 아버지라고 부르면 하나님은 나를 모른다고 하실 거예요. แต่ถ้าหากว่าใครนะคะที่ไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ข้างในนะคะแล้วไปเรียกพระบิดาพระเจ้าว่าพ่อนะคะพระเจ้าก็จะทรงพูดว่าเจ้าเป็นใครข้าไม่รู้จัก 예수님 당시에 유대 종교가들은 하나님을 아버지라고 불렀잖아요. ก็คือจำได้ไหมคะที่พวกอิสราเอลที่เป็นผู้นำศาสนาค่ะพวกเขาได้อ้างตัวว่าพระบิดาพระเจ้าเนี่ยเป็นพ่อของพวกเขาค่ะ 그런데 예수님께서 너희 아비는 마귀다라고 했습니다. แต่ว่าพระเยซูก็ได้ตรัสใช่ไหมคะว่าพ่อของพวกท่านเนี่ยคือมาร 여러분 교회를 아무리 열심히 다녀도 하나님을 아버지라고 부를 수 없는 거예요. ทุกคนคะไม่ว่าเราจะขยันเข้าโบสถ์มากแค่ไหนนะคะเราก็ไม่ได้สามารถเรียกพระเจ้าว่าพ่อได้ค่ะ 바로 죄 사함 받고 성령님이
내 속에 들어오셔야지만 아빠, 아버지라고 부를 수 있다는 겁니다. คือการที่เราจะสามารถเรียกพระเจ้าว่าพ่อได้นะคะเรียกพระองค์ว่าพ่อได้เนี่ยเราจะต้องได้รับการยกโทษบาปไถ่บาปซะก่อนนะคะต้องได้รับความรอดก่อนเราถึงจะมีสิทธิ์ที่จะสามารถเรียกพระองค์ว่าพ่อได้ค่ะ 자, 골로새서 1장 27절 같이 읽어보시겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมโคโลสีนะคะบทที่1ข้อที่27พร้อมกันค่ะพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่าความล้ำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาตินั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่านอันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี 이 말씀에 우리 신앙생활의 비밀이 기록되어 있습니다. ตรงนี้นะคะพระวจนะตรงนี้เนี่ยเป็นการที่บอกเกี่ยวกับความลับในชีวิตทางความเชื่อให้เรารู้ค่ะ 자, 이 비밀은 너희 안에 계신 그리스도다라고 했습니다. บอกไว้ว่าความล้ำลึกนี้นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่านค่ะ 이 사도 바울께서 그리스도가 내 안에 계시다는 것이 신앙생활의 큰 비밀이라고 했습니다. คืออัครทูตเปาโลนะคะก็ได้เรียกความล้ำลึกนี้ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ความเชื่อในทางฝ่ายวิญญาณเนี่ยเติบโตขึ้นค่ะ 왜냐하면 세상 사람들은 절대 알 수 없는 부분이에요. เพราะว่าเป็นส่วนที่คนทั่วไปในโลกเนี้ยค่ะไม่รู้ค่ะ 우리는 눈에는 보이지 않지만 말씀을 통해서 그리스도가 내 안에 있다는 것을 믿어야 됩니다. คือไม่ใช่ว่าเราเชื่อในสิ่งที่ว่าเรามองเห็นนะคะแต่เราเชื่อในสิ่งที่เรามองเห็นเราเชื่อในพระวจนะที่ทำให้เรารู้ว่ามีอยู่จริงค่ะ 그러면 구원받은 사람이 어떻게 살아야 될지 딱 정리가 되는 거예요. ดังนั้นนะคะจึงเป็นการที่เราต้องมั่นใจว่าผู้ที่ได้รับความรอดแล้วจะต้องมีชีวิตอย่างไรจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรค่ะ 바로 예수님이 우리 안에서 예수님 뜻대로 살 수 있도록 우리가 내어드리는 삶입니다. ก็คือเราจะต้องมีชีวิตที่เรารู้ว่าพระคริสต์อยู่ในเราและเราจะต้องดำเนินชีวิตตามพระองค์ค่ะ 여러분 이제 내가 주인이 아니라 내 안에 계시는 예수님이 주인이에요. ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราไม่ใช่เจ้าของตัวเราเองค่ะแต่ว่าเป็นพระคริสต์ที่อยู่ภายในเราที่เป็นเจ้าของค่ะ 종은 주인의 말을 잘 따라가야 됩니다. ทาสนะคะก็จะตามเจ้านายไปเป็นอย่างดีค่ะ 여기 빌립보서 1장 21절 말씀에 이는 내게 사는 것이 그리스도니 죽는 것도 유익함이니라. ในพระธรรมฟิลิปปีนะคะบทที่1ข้อที่21มีบันทึกไว้ว่าเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร 여러분 내 안에 사는 것이 누구라고 되어 있어요? ทุกคนคะบอกไว้ว่าในเรามีใครมีชีวิตอยู่นะคะมีชีวิตอยู่เพื่อใครนะคะ 그리스도. เพื่อพระคริสต์ค่ะ 우리의 주인은 내가 아니라 바로 예수님입니다. ก็คือเจ้าของเรานะคะไม่ใช่ตัวเราเองแต่เป็นพระเยซูคริสต์ค่ะ 내 계획과 내 뜻대로 살아가는 것이 아니라 바로 내 안에 계시는 예수님의 뜻대로 살아가는 거예요. การใช้ชีวิตของเรานะคะไม่ใช่ใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองตามความต้องการของตัวเอง แต่ว่าเราดำเนินชีวิตตามพระคริสต์ตามผู้ที่เป็นเจ้าของเรานั่นเองค่ะ 예수님의 뜻대로 살아갈 수 있도록 우리 몸을 내어드리는 겁니다. เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตตามพระคริสต์ได้นะคะเราจะต้องถวายตัวเราเนี่ยให้กับพระองค์ค่ะ 예수님의 뜻과 계획이 어디에 있습니까? แล้วพระประสงค์ของพระเยซูคริสต์คืออะไรคะอยู่ที่ไหนคะ 성경 속에 있잖아요. อยู่ในพระคัมภีร์ใช่ไหมคะ 하나님 말씀 속에 예수님의 뜻과 계획이 있잖아요. พระประสงค์ของพระเยซูคริสต์เนี่ยอยู่ในพระวจนะพระคัมภีร์ของพระเจ้าค่ะ 그래서 주님 내 몸을 마음대로 사용하세요라고 해야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจึงต้องบอกพระองค์ว่าพระองค์ขอพระองค์เนี่ยใช้ข้าพระองค์เนี่ยได้เลย 요한복음 8장 29절 나를 보내신 이가 나와 함께 하시도다. 내가 항상 그의 기뻐하시는 일을 행함으로 나를 혼자 두지 아니하시느니라.
ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 29 นะคะมีบันทึกไว้ว่า และพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาก็สถิตอยู่กับเรา พระองค์ไม่ได้ทรงทิ้งเราไว้ตามลำพัง เพราะว่าเราทำตามชอบพระทัยพระองค์เสมอ 예수님이 직접 하신 말씀이에요. เป็นพระวจนะที่พระเยซูเนี่ยตัดเองค่ะพระองค์ทรงตัดออกมาเอง 나를 보내시니가 하나님이 예수님과 함께 하신다고 했습니다. บอกไว้ว่าพระองค์หรือว่าพระเจ้าเนี่ยผู้ทรงใช้พระเยซูมาเนี่ยสถิตอยู่กับพระเยซูค่ะ 그리고 내가 항상 그의 기뻐하신 일을 한다. 예수님이 하나님의 기뻐하는 일을 실제로 행동하셨습니다. และบอกไว้ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงทิ้งเราไว้ตามลำพังพระองค์ตามขออภัยค่ะเพราะว่าเราทำตามชอบพระทัยของพระองค์เสมอก็คือพระเยซูเนี่ยทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเสมอค่ะ 어떤 일을 했어요? แล้วทำอะไรคะทำงานอะไรคะ 바로 십자가에서 죽으셨습니다. ก็คือการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั่นเองค่ะ 하나님이 가장 기뻐하는 일을 예수님이 순종하셨습니다. สิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยในพระเยซูมากที่สุดนะคะก็คือการที่พระเยซูเนี่ยเชื่อฟังพระองค์ค่ะ 예수님은 자기 몸을 기쁘게 하나님께 드린 거예요. พระเยซูนะคะได้ถวายตัวของตัวเองนะคะเพื่อให้พระเจ้าพอพระทัยค่ะ 그럼 우리는 어떻게 살아야 될까요? และถ้าอย่างนั้นเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างไรคะ 이것은 예수님이 이렇게 행하셨다는 것은 신앙생활을 어떻게 해야 되는 것인지 미리 보여준 거예요. สิ่งที่พระเยซูทรงทำเช่นนี้นะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ว่าชีวิตในทางความเชื่อของเราควรจะต้องเป็นอย่างไรควรจะต้องทำอย่างไรค่ะ 내 몸을 주님이 기뻐하시는 일에 사용될 수 있도록 여러분 몸을 드리는 겁니다. เราควรใช้ร่างกายของเรานะคะในการทำสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเราควรที่จะถวายตัวของเรานะคะให้กับพระเจ้าค่ะ 요한복음 15장 3절 4절 พระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 4 ค่ะ 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพร้อมกันนะคะ พวกท่านได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่าน จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถาพวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเรา 자, 너희는 내가 일러준 말로 이미 깨끗해졌다는 말은 우리가 하나님 말씀을 통해서 구원을 받았다는 겁니다. ตรงนี้นะคะที่บอกว่าพวกท่านได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เรากล่าวกับท่านหมายถึงเราได้รับความรอดผ่านทางพระวจนะของพระองค์นั่นเองค่ะ 그러면 내 안에 거하라라고 명령하셨습니다. ดังนั้นพระองค์จึงตรัสสั่งว่าจงติดสนิทอยู่กับเราค่ะ 다른 말로 가지는 포도나무 안에 붙어 있어야 된다는 겁니다. หรืออีกในหนึ่งก็คือแขนงต้องอยู่ติดสนิทกับเถาองุ่นนั่นเองค่ะ 자, 가지가 포도나무에 떨어져 있으면 열매도 맺지 못하고 사람들에게 밟히는 거예요. ถ้าหากว่าแขนงนะคะหลุดออกจากเถาองุ่นเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะออกผลได้และมันก็จะถูกเท้าของมนุษย์เนี่ยเหยียบย่ำค่ะ 구원받은 사람은 주님을 떠나서 아무것도 할 수 없다는 것을 말씀하신 겁니다. ก็คือกำลังอธิบายเปรียบเทียบให้ฟังว่าผู้ที่ได้รับความรอดแล้วนะคะถ้าหลุดออกไปหรือออกห่างจากพระเจ้าไปนะคะก็จะกลายเป็นชีวิตที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยค่ะ 자, 그림을 보세요. ดูที่รูปภาพนะคะ 여기 포도나무와 가지가 연결되어 있을 때는 열매를 맺습니다. ในรูปนี้นะคะขณะที่เถาองุ่นและแขนงองุ่นอยู่ติดสนิทกันนะคะแขนงเนี่ยก็ออกผลค่ะ 그런데 가지가 포도나무에 떨어져 있으면 열매를 맺지 못합니다. แต่ถ้าหากแขนงหลุดหรือว่าหักออกจากเถาองุ่นนะคะก็จะไม่สามารถที่ออกผลได้ค่ะ 이것은 우리의 신앙생활을 설명해 주는 거예요. สิ่งนี้นะคะกำลังเปรียบเทียบถึงชีวิตในทางความเชื่อของเราอยู่ค่ะ 여러분 가지가 포도 열매를 맺기 위해서 무슨 노력을 할까요? 어떤 노력을 할까요? คือถ้าเกิดว่าเพื่อที่จะให้แขนงและเถาองุ่นออกให้แขนงออกผลนะคะต้องร้องเพลงอะไรคะ 노력하는 게 아니라 가지는
포도나무에 붙어 있으면 되는 거예요. ขออภัยค่ะไม่ใช่ร้องเพลงค่ะพยายามต้องพยายามอย่างไรคะก็คือพยายามให้มันอยู่ติดสนิทกันนั่นเองค่ะ 주님이 주시는 그 영양분을 붙어서 공급받기만 하면 열매를 맺어가는 겁니다. ถ้าเกิดว่าเราได้รับสารอาหารจากพระองค์นะคะเราก็จะสามารถออกผลได้ค่ะ 여러분 아기가 태어나면 어디에 붙어 있어야 돼요? ทุกคนคะถ้ามีเด็กทารกเกิดมาใหม่อะค่ะเด็กทารกต้องอยู่กับใครคะ 예, 어머니한테 붙어서 젖을 먹고 공급받아야 되잖아요. ต้องอยู่กับแม่ค่ะต้องดื่มนมแม่ต้องได้รับสารอาหารจากแม่ค่ะ 아기는 스스로 무엇을 노력할 필요가 없습니다. เด็กน้อยไม่ต้องพยายามอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องพยายามด้วยตัวเองเลยค่ะ 우리는 예수님과 함께 붙어 있기만 하면 열매가 맺어가는 거예요. เราเองก็เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยอยู่ติดสนิทกับพระเยซูคริสต์นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถออกผลได้ค่ะ 베드로전서 2장 2절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อที่2พร้อมกันค่ะ เช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด 자, 여기 우리가 구원받고 하나님의 자녀가 되면 이제 갓 태어난 아기와 똑같은 거예요. คือกำลังอธิบายว่าถ้าหากว่าเราได้รับความรอดและเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ก็เปรียบเสมือนว่าเรานะคะเป็นเด็กทารกเพิ่งจะแรกเกิดค่ะ 이 갓난 아기는 순전하고 신령한 젖, 바로 하나님의 말씀을 사모해야 되는 겁니다. สิ่งที่เด็กทารกแรกเกิดจะต้องปรารถนานะคะก็คือน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน สิ่งนี้นะคะก็หมายถึงพระวจนะของพระเจ้านั่นเองค่ะ 네, 말씀을 가까이 하는 것이 하나님을 가까이 하는 거예요. การติดสนิทอยู่กับพระวจนะของพระเจ้านะคะก็คือการติดสนิทอยู่กับพระเจ้านั่นแหละค่ะ 말씀을 가까이 하는 것이 주님 안에 거하는 거예요. การที่เราอยู่ในพระวจนะนะคะก็คือการที่เราอยู่ในพระเจ้าค่ะ 그리고 주님 안에 거한다는 것은 바로 교회 안에 거하는 겁니다. การอยู่ในพระเจ้าหรืออยู่ในพระองค์นะคะก็คือการที่เราอยู่ในคริสตจักรนั่นเองค่ะ 예수님은 이 교회의 주인이고 교회의 머리로 계십니다. ก็คือพระเยซูนะคะเป็นเจ้าของคริสตจักรนี้และเป็นศีรษะของคริสตจักรค่ะ 여러분 교회가 무엇이죠? ทุกคนคะคริสตจักรคืออะไรคะ 이 건물이 교회가 아니잖아요. ไม่ใช่ตึกค่ะ 바로 교회는 구원받은 사람들의 거룩한 무리가 바로 교회입니다. แต่คริสตจักรนะคะหมายถึงผู้ที่ได้รับความรอดแล้วค่ะ ที่มารวมตัวกันนั่นเรียกว่าคริสตจักรค่ะ 이렇게 형제 자매인들이 함께 있는 그곳이 교회가 되는 거예요. และสถานที่ที่พี่น้องของเราที่ได้รับความรอดอยู่รวมกันนั่นเรียกว่าคริสตจักรค่ะ 여기에 주님이 계시기 때문에 우리는 교회 생활을 잘 하는 것이 주님 안에 붙어 있는 게 되는 거예요. เพราะว่ามีพระเจ้านะคะพระองค์เนี่ยสถิตอยู่ที่นี่ทำให้ความเชื่อของเราเนี่ยสามารถเติบโตได้ดี ถ้าเราติดสนิทอยู่ในที่นี้ค่ะ 여러분이 노력과 결심은 오래 가지 않잖아요. คือทุกคนมีความพยายามไม่มากใช่ไหมคะมีความอดทนไม่เยอะ 아, 성경을 매일매일 읽어야지 결심했는데 3일 뒤에 또 안 되잖아요. 그죠? คือเราพยายามตั้งใจใช่ไหมคะว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์ทุกวันอ่านทุกวันแต่สุดท้ายแล้ว3วันหลังจากนั้นเราก็เลิกไปแล้วก็หยุดเลย 왜냐하면 내 힘으로 하려고 해서 그래요. เพราะว่านั่นเป็นความพยายามจากกำลังของตัวเราเองด้วยตัวเราเองค่ะ 그런데 이 몸된 교회 안에 우리가 붙어 있으면 저절로 말씀을 읽고 배우게 되는 겁니다. แต่ถ้าหากเราติดสนิทอยู่กับคริสตจักรนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถอ่านได้และสามารถเติบโตขึ้นได้ในทางความเชื่อค่ะ 주님이 주시는 생명을 우리는 이 교회 안에서 공급받음으로 열매를 계속 맺어가야 돼요. คือพระองค์นะคะทรงประทานสารอาหารให้เราทรงทำให้เราเติบโตเมื่อเราติดสนิทอยู่ภายในคริสตจักรค่ะ 말씀과 교제로 영양분을 공급받으면 신기하게도 죄가 멀어지게 됩니다. คือถ้าหากว่าเราอยู่ติดสนิทกับพระวจนะเราได้รับสารอาหารนั้นอย่างเต็มที่นะคะจะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากบาปโดยอัตโนมัติค่ะ 그리고 말씀에 순종하려는 그
그런 소원도 생기게 됩니다. และเราจะเกิดความรู้สึกที่อยากจะเชื่อฟังพระวจนะค่ะ 억지로 하는 것이 아니라 기쁘고 자원하는 마음이 생기는 거예요. มันไม่ใช่การที่เรารู้สึกฝืนทำนะคะ แต่เป็นการดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความยินดีค่ะ 여기 예수님은 포도나무고 우리는 붙어있는 가지입니다. ตรงนี้นะคะก็คือพระเยซูที่เป็นเถาวังุ่นและเราที่เป็นแขนงอยู่ติดสนิทกับพระองค์ค่ะ 우리는 붙어있기만 하면 되겠죠? เราแค่อยู่ติดสนิทกับพระองค์ก็ได้ใช่ไหมคะ 붙어있으면 포도가 저절로 열매가 생기는 겁니다. แค่ติดสนิทอยู่เพียงเท่านั้นนะคะ ก็จะทำให้ออกผลมาได้โดยธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องพยายามอะไรเลย 요한복음 15장 6절 사람이 내 안에 거하지 아니하면 가지처럼 밖에 버리워 말라지나니 사람들이 이것을 모아다가 불에 던져 사르느니라. ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่6นะคะบันทึกไว้ว่าถ้าใครไม่ได้ติดสนิทอยู่กับเราคนนั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนงแล้วก็เหี่ยวแห้งไปและถูกเก็บเอาไปเผาไฟ 여기 우리가 예수님 안에 거하지 아니하면 붙어있지 않으면 어떤 일이 생길까요? ทุกคนคะตรงนี้บอกไว้ว่าถ้าเราหรือว่าใครเนี่ยไม่ได้ติดสนิทอยู่กับพระเยซูคริสต์จะเกิดอะไรขึ้นคะ 가지가 떨어지면 밖에 버리워 말라진다고 했습니다. ก็คือจะถูกตัดทิ้งออกใช่ไหมคะแขนงนั้นก็จะถูกตัดทิ้งแล้วก็เหี่ยวแห้งไปค่ะ 밖에 떨어지면 사람들이 이것을 모아다가 불에 던져버려요. ถ้ามันหลุดออกจากเถาองุ่นไปใช่ไหมคะ คนที่เขามาเก็บเนี่ยก็จะเก็บเอาเถาองุ่นนั้นไปเผาทิ้งค่ะ 사람들이 가지를 모아다가 쓸모없는 가지를 모아다가 불에 던진다는 것은 지옥 간다는 얘기가 아니에요. การที่ว่ามันเหี่ยวแห้งไปแล้วถูกคนมารวบรวมเอาไปเผานะคะนั่นไม่ได้หมายถึงการที่เราจะต้องตกนรกนะคะ 바로 쓸모없는 그리스도인이 된다는 뜻입니다. แต่เป็นความหมายที่ว่าเป็นกลายเป็นชีวิตที่ไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ 이 말씀을 다시 보세요. เดี๋ยวดูพระวจนะอีกหนึ่งรอบนะคะ 가지를 모아다가 불에 던지는 주체가 여기 하나님이 아니라 사람들이라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะที่บอกว่าการที่แขนงนั้นเหี่ยวแห้งไปและถูกเก็บเอาไปเผาไฟนะคะ ผู้นั้นนะคะไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่เป็นผู้กระทำแต่เห็นไหมคะว่าเป็นคนนั้น 하나님이 불에 던지면 그것이 지옥이지만 여기 사람들이 불에 던진다는 것은 비참한 인생을 살아간다는 뜻이에요. ถ้าเกิดว่าเป็นพระเจ้านะคะเอาไปทิ้งเผาไฟนะคะนั่นคือการที่พระเจ้าเนี่ยโยนเราลงไปในนรกแต่ตรงนี้เขียนไว้ว่าคนนั่นแสดงว่าคนคนนั้นนะคะจะมองเห็นว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่ไร้ค่าไม่มีประโยชน์อะไรค่ะ 여러분 말씀 안에 붙어 있어야 되겠죠? ทุกคนคะเราต้องติดสนิทอยู่กับพระวจนะใช่ไหมคะ 교회 안에 이 교제 안에 붙어 있어야 되겠죠? เราจะต้องติดอยู่กับการสามัคคีธรรมในคริสตจักรใช่ไหมคะ 요한복음 15장 1절 2절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อที่1ถึงข้อที่2พร้อมกันค่ะ เราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษาแขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสียและแขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็ทรงฤทธิ์เพื่อให้ผลออกมากขึ้นออกผลมากขึ้น 여기 1절에 예수님은 참 포도나무고 하나님은 농부라고 했습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าพระเยซูเนี่ยเป็นเถาองุ่นแท้นะคะและพระบิดาก็คือเป็นผู้ที่ดูแลรักษานั่นเองค่ะ 그런데 구원받으면 예수님 안에 있어서 열매를 저절로 맺어지잖아요. ถ้าเกิดว่าเราได้รับความรอดแล้วเราอยู่ติดสนิทกับพระเยซูนะคะมันจะทำให้เราออกผลโดยอัตโนมัติค่ะ 그런데 구원받지 않은 사람은 과실을 맺을 수가 없습니다. แต่คนที่ไม่ได้รับความรอดนะคะจะไม่มีการออกผลค่ะไม่สามารถที่จะออกผลได้ค่ะ 자, 그러면 어떻게 한다고 되어 있습니까? และถ้าอย่างนั้นบอกไว้ว่าต้องทำยังไงคะ 여기 보시면 과실을 맺지 아니하는 가지는 하나님 아버지께서 이를 제해버린다고 했습니다.
เราที่ไม่ออกผล พระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสียค่ะ 여러분, 이 어떤 가지가 있는데 이 가지만 열매가 없어요. ทุกคนคะมันมีแขนงอยู่แขนงหนึ่งค่ะ มีแขนงนะคะ แต่ว่าไม่มีผลออกผลไม่ได้ 그러면 농부가 가위로 그 가지를 잘라버리잖아요. ดังนั้นนะคะชาวไร่เขาก็เลยเอากรรไกรนะไปตัดแขนงนั้นทิ้งค่ะ 아버지가 가지를 잘라버리면 그것은 바로 지옥을 갑니다. ถ้าเกิดว่าพระบิดานะคะตัดแขนงนั้นออกนั่นแปลว่าแขนงนั้นจะต้องตกนรกค่ะ 대표적인 사람이 바로 가롯 유다 같은 사람이에요. ถ้าให้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะก็คือเหมือนกับคาโรดยูดาค่ะ 유다는 예수님을 가까이서 따라다녔지만 구원받지 못했습니다. ยูดานะคะคือติดตามพระองค์ไปใกล้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ทิ้งพระองค์ค่ะ 예수님께 붙어 있지 않았기 때문에 열매가 없었습니다. เพราะว่าไม่อยู่ติดสนิทกับพระเยซูนะคะก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะออกผลได้ค่ะ 그래서 농부가 아버지가 가지를 잘라버린 거예요. ดังนั้นผู้ดูแลรักษาหรือว่าชาวไร่ที่เป็นพระบิดานะคะก็คือพระบิดาและเหล่งก็เลยตัดทิ้งไปค่ะ 그래서 여기 요한복음 15장은 세 가지 가지를 소개하고 있습니다. ดังนั้นนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่15เนี่ยกำลังพูดถึงแขนงอยู่3อย่างค่ะ 깨끗해지지 않은 농부가 잘라버린 가지. ก็คือแขนงที่ไม่สะอาดที่ถูกผู้ดูแลรักษาตัดทิ้งค่ะ 그리고 구원받은 깨끗해진 가지. และก็มีแขนงที่ได้รับความรอดค่ะ 그리고 깨끗해져서 주님 안에 붙어 있는 가지. และแขนงที่สะอาดแล้วและก็อยู่ติดสนิทกับพระองค์ค่ะ 자, 말씀을 정리해 보겠습니다. เดี๋ยวเราจะมาสรุปพระวจนะที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ค่ะ 여기 나는 그리스도 안에 있다. เราติดสนิทอยู่กับพระคริสต์ 가지는 포도나무 안에 있다. แขนงติดสนิทอยู่กับเถาองุ่น 똑같은 의미로 소개한 거예요. กำลังบอกว่า2ประโยคนี้นะคะเป็นความหมายเดียวกันค่ะ 그리고 그리스도는 내 안에 계신다. และพระคริสต์ติดสนิทอยู่กับเรา 포도나무는 가지 안에 있다. เถาองุ่นติดสนิทอยู่กับแขนง 이것이 바로 그리스도 안에서 새로운 관계를 맺은 겁니다. ตรงนี้นะคะก็คือความสัมพันธ์ใหม่ที่อยู่ในพระคริสต์นั่นเองค่ะ 예수님께서 명령하셨죠. 내 안에 거하라. พระเยซูคริสต์ได้ตรัสใช่ไหมคะว่าจงติดสนิทอยู่กับเราใช่ไหมคะ 주님 안에 거하셔야 되겠죠? เราก็ต้องติดสนิทอยู่กับพระองค์ใช่ไหมคะ 우리는 가지니까 포도나무에 딱 붙어 있어야 되겠죠? เพราะว่าเราเป็นแขนงเราก็ต้องอยู่ติดสนิทกับเถาองุ่นถูกต้องไหมคะ 내 생각과 내 뜻대로 살아가는 것이 아니라 내 안에 계신 그리스도의 뜻대로 살아가는 겁니다. เราควรจะดำเนินชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตตามเจ้าของเราตามพระประสงค์ของพระองค์นะคะไม่ใช่ดำเนินชีวิตตามความคิดตามความต้องการของตัวเราเองค่ะ 사도 바울은 이것이 바로 신앙생활의 비밀이자 승리할 수 있다라고 설명합니다. เปาโลนะคะอัครสาวกเปาโลเนี่ยได้อธิบายให้เราฟังว่าความล้ำลึกนี้หรือว่าความลับนี้ค่ะมันจะสามารถทำให้ความชีวิตในทางความเชื่อของเรานั้นเติบโตขึ้นค่ะ 여기까지 말씀드리겠습니다. ค่ะเพราะว่าเจนะในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ 같이 기도하시겠습니다. อธิษฐานด้วยกันนะคะ 사랑과 은혜가 풍성하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยความรักและพระคุณ 주님의 그 십자가의 은혜와 사랑 때문에 우리가 천국을 가게 되었습니다. ด้วยความรักและความเมตตาของพระองค์ทำให้เรานั้นสามารถไปสวรรค์ได้ 이제 그리스도 안에 우리가 있고 또 그리스도께서 내 안에 들어와 계심을 감사합니다. เราขอบคุณที่พระองค์นั้นทรงเสด็จมาสถิตอยู่ภายในเราและเราอยู่ติดสนิทกับพระองค์ 항상 우리의 주인이신 예수님을 위해 순종할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้เราสามารถเชื่อฟังพระเยซูคริสต์ได้อยู่ตลอดด้วยเถิด 하나님의 말씀과 이 교제 안에 거할 수 있도록 붙잡아 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้เราอยู่ติดสนิทกับพระวจนะของพระองค์และอยู่ภายใต้การสามัคคีคำนี้ได้ด้วยเถิด 지금 또
또 복음이 전해지는 그곳에도 하나님이 함께 하시고 능력 베풀어 주시옵소서. และในสถานที่ที่กำลังมีการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์อยู่ในขณะนี้ขอพระองค์ทรงช่วยประทานพละกำลังให้พวกเขาด้วยเถิด 이 태국 지역에 교회가 세워지고 하나님의 나라가 확장될 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์ทรงช่วยให้ประเทศไทยนี้เกิดคริสตจักรขึ้นมาและขอให้พระองค์ทรงช่วยให้พวกเขาเหล่านั้นมีกำลังที่จะสร้างคริสตจักรขึ้นมาได้ด้วยเถิด 모든 것 감사드리며 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราขอขอบคุณในทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้และอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘.